สวัสดีค่ะซื้อของมาแพงก็ต้องเอามาถ่ายคลิปกันบ้างนะคะ ก็กดกันไปค่ะเสียงอย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะ อันใหญ่ๆที่เป็น4ปุ่มเนี่ย 3,000 เยนมีไฟด้วยนะ อันเล็กๆสีเขียวอันเดียวนะกดมาจากกาชาปองค่ะ300 เยนส่วนอันสีชมพูกับม่วงนะ2อันนั้นนะกดกาชาปองมาเหมือนกันนะคะ400 เยนประมาณนี้ค่ะช่วยกันดูคลิปกันด้วยนะคะสมทบทุนซื้อ e-key cap อันนี้นะประมาณนี้ค่ะ할수 있을까? 응.